เคนะครับตอนนี้ICที่เสียนะผมเราจะทิ้งไปนะครับผมส่วน IC ใหม่เราได้มาแล้วนะครับเป็นเบอร์ MN 864787นะครับผมของ Panasonic นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะนะครับผมแกะยากมากครับผมมันเหนียวเฉพาะกับตัวนี้แหละตัวนี้ IC ตัวนี้แพงมากครับผมหลายพันเหมือนกันนี่ของ Panasonic นะครับเหมือนกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาลองใส่ดูนะครับผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับผมขั้นแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะนี่ครับตัว IC ที่เราได้มานะครับผมข้างล่างเขาจะมีแพดนะครับแพดตัวนี้นะครับที่ไว้ระบายความร้อนสำหรับตัวชิป IC ตัวนี้นะครับอันดับแรกนะครับเราต้องเคลือบอาบตะกั่วให้เขาก่อนนะครับใส่น้ำยาฟักเข้าลงไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ใช้หัวแรงนี่นะเราเลงตะกั่วลงไปนะครับเพื่อเวลาเอามาลงจุดเนี้ยเขาจะติดกันง่ายนะครับแบบนี้นะครับผมโอเคแค่นี้พอนะครับลำดับต่อไปก็เป็นการวางมาร์กตั้งชิปแล้วครับมาร์กนะครับให้สังเกตจุดนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นจุดมาร์กที่ตรงกับดอทตัวนี้สังเกตมาร์กจุดนี้นะครับมาร์กจุดเล็กกับให้ตรงกับดอทตัวนี้ด้านหลังแพดก็ตะกั่วเรียบร้อยวางมาร์กให้ตรงเมื่อได้ตำแหน่งที่โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาร์กโดยใช้ตะกั่วนะครับผมมาร์กไว้ก่อนทั้ง4ด้านนะครับแล้วก็น้ำยาฟักนะครับรูดตามขานี่เลยนะครับตามขาอุปกรณ์นะครับผมให้ฉ่ำเลย
การไล่ตะกั่วครับผมไล่ตะกั่วได้เลยเสร็จแล้วทำความสะอาดสักหน่อยว้าวสวยงามอีกสักหน่อยได้เวลาประกอบโอเคครับหลังจากที่เราเปลี่ยนชิปตัวนี้ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาวัดตัวพิน19ของคอนเนคเตอร์ตัวมอนิเตอร์1อีกทีนะครับผมโดยเอากราวแตะที่ตัวถังนะครับถ้าช็อตเหมือนเดิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแต่ทีนี้เราจะมาพิน19นะครับเห็นไหมครับผมหายแล้วนะครับเพราะว่าขานี้จะวิ่งมาที่ตำแหน่งขา215นะครับนี่เห็นไหมครับผมโอเคการช็อตนะครับในส่วนของเรื่องช็อตก็ไม่ช็อตแล้วนะครับเหลือแค่ไฟนะครับเดี๋ยวเรามาต่อใช้งานดูนะครับผมว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับโอเคตอนนี้จอพร้อมแล้วนะครับแล้วก็เครื่องเราก็พร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะมาเทสนะครับผมโดยขา19นะครับผมของตัวคอนเนคเตอร์นะครับอันนี้เป็นมอนิเตอร์2นะครับที่ก่อนหน้าก็ยังใช้ดีอยู่เห็นไหมครับเวลาเราเสียบปุ๊บ High Port Detect นะผมก็จะจ่ายไฟ5โวลต์มานะครับผมแต่นี้ก็โชว์ประมาณ 4.6 นะครับผมส่วนตัวนี้ก็สิ่งที่เราต้องการให้มันออกนะผมมอนิเตอร์หลักนะครับมอนิเตอร์1นะครับแล้วก็ช่องนี้จะมี ARC ด้วยนะครับผมไฟ 4.6 มานะครับผม
สุดยอดครับผมมาแล้วครับผมช่องที่เราต้องการให้มันออกนะครับนี่นะครับผมใช้งานได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเทสอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมดูสิว่าอาการนี้ยังเป็นอีกไหมนะครับชิปก็ไม่ร้อนนะครับผมก็ปกติดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเทสเต็มระบบของตัว Denon ABR X4200W นะครับผมโอเคนะครับเสร็จครับตอนนี้ Denon เครื่องนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมออกทั้ง2จออย่างที่เราต้องการนะครับโอเคถ้าท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม